สวัสดีทุกคนนะครับผมนี้อยู่กับแอปตามเราวะเล่นมาตั้งนานลืมแล้วไม่ได้ดูด้วยเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเอาแปะให้ครับผมนะแอปนี้เป็นแอปแบบว่าสร้างแอนิเมชันนะครับผมนะในมือถือนะครับผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นแอปที่ดีที่สุดแล้วล่ะนะแบบมันก็ทำไม่ง่ายนะครับผมนะแต่ผมนี่ผมทำก็ไม่รู้นั่นเงื่อนที่เข้ามาดูก็อยากให้ผมทำให้ดูหรือว่ายังไงก็บอกได้นะครับผมถ้าไม่มีก็ไม่ทำนะครับผมก็จะทำเสร็จแล้วผมก็จะเอามาเปิดให้ดูเฉยๆนะครับนะดูเดี๋ยวเปิดให้ดูดูนะครับผมนะสิ่งที่ผมทำมานานมากไม่นานเท่าไหร่นะคือว่านานนะนานอยู่นะครับผมนะดูนะครับผมนั่นแหละประมาณนี้นะครับว่าทำไงเอาแบบนี้ไหมนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปลองทำแบบมาเติมแบบนิดนึงนะครับผมง่ายๆครับผมมันผมขีดแบบมั่วไปเลยยังแบบโคตรนานนะครับผมนานเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะดูว่ารีวิวแบบแอปมันแบบเต็มนะครับผมก็บอกได้ครับผมนะอยากจะทำให้ดูนะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่หรอกครับผมนะก็ทำเล่นๆดูครับผมแต่คิดว่าผมคิดว่าอันนี้สวยแค่นั้นแหละชมตัวเองนะไม่มีใครชมก็ชมตัวเองครับผมนะทีนี้ก็เรียนแค่นี้ครับผมบาย